คนน่าจะคุ้นเคยกันดีกับโศกนาฏกรรมไททานิกหรืออย่างน้อยก็คือได้ยินเพลง My Heart Will Go On ของ Celine Dion หรือคุ้นๆกับเรื่องแจ็คกับโรสนั่นแหละนะซึ่งถ้าใครได้ดูหนังไททานิกมาไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนนะคะก็จะได้เห็นความเป็นอยู่ของผู้โดยสารในแต่ละชั้นมาประมาณหนึ่งแต่ทำไงดีเราอยากรู้มากกว่านี้สิว่าเขาอยู่กันยังไงมีสิ่งอำนวยความสะดวกแบบไหนถ้าเพื่อนๆก็อยากรู้วันนี้เราไปหาคำตอบกันเลยค่ะชีวิตความเป็นอยู่ของผู้โดยสารที่เดินเรือไปกับไททานิกในตำนานนี้จะเป็นแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณเป็นผู้โดยสารชั้นไหนซึ่งผู้โดยสารของไททานิกก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด3คลาสหรือว่า3ชั้นได้แก่ First Class หรือว่าชั้น1 Second Class หรือว่าชั้น2และ Third Class หรือว่าชั้น3ถ้างั้นไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละชั้นมีอะไรบ้างมาเริ่มกันที่ First Class หรือว่าชั้น1กันเลยค่ะในส่วนของความหรูหราผู้โดยสารชั้น1จะได้ประสบการณ์ที่หรูหราสุดๆตลอดการเดินทางไปกับเรือไททานิกห้องพักของพวกเขาล้วนมีเนื้อที่ค่อนข้างมากและตกแต่งอย่างหรูหราสุดๆโอ้โหนี่เราเน้นคำว่าหรูหราไปกี่ครั้งแล้วนะแต่ก็นั่นแหละค่ะเมื่อเข้าไปถึงคุณจะได้เห็นเตียง1หรือ2เตียงก็แล้วแต่ห้องที่จองไว้ซึ่งแม้แต่เตียงก็ยังออกแบบให้มันฟูฟ้าเลยตรงปลายเตียงก็มียกสูงขึ้นแต่งเป็นลวดเป็นลายมีตู้เสื้อผ้าที่ทำจากไม้1ตู้มีเก้าอี้สำหรับนั่งพักนั่งคุยอยู่หลายตัวแบบที่เราเห็นตามโรงแรมเก่าๆเลยแล้วก็ยังมีโซฟาโต๊ะกระจกกำแพงก็ตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์และไม้โดยในแต่ละห้องก็จะมีธีมการตกแต่งแตกต่างกันออกไปอีกด้วยนี่ทำให้ผู้โดยสารชั้นหนึ่งก็คงนึกว่าตัวเองเป็นเชื้อพระวงศ์ที่ได้รับการดูแลอย่างมีระดับเลยทีเดียวนอกจากนี้ก็ยังมีห้องน้ำส่วนตัวมีไฟฟ้าใช้แถมยังมีห้องสวีทพร้อมเตาผิงอีกด้วยห้องที่แจ็คสเก็ตภาพโรสนั่นแหละยังไม่จบสำหรับห้องนอนนะคะห้องสวีทของชั้นหนึ่งก็ยังมีพื้นที่สำหรับให้พวกเขาพาคนรับใช้ของตัวเองมานั่งเผื่อต้องการเรียกใช้อีกด้วยในส่วนของอาหารและความบันเทิงผู้โดยสารชั้นหนึ่งจะมีห้องอาหารซึ่งเสิร์ฟอาหารชั้นเลิศโดยทีมเชฟชั้นนำซึ่งเรามาลองดูเมนูอาหารกลางวันของผู้โดยสารชั้นหนึ่งกันดีกว่าค่ะมีทั้งเนื้อปลาบริลเอกอลักชงเตยก็เป็นออมเล็ตชนิดหนึ่งเสิร์ฟกับหน่อไม้ฝรั่งบดนะคะชิคเก้นอะลาแมรี่แลนด์ที่มันชื่อเมนูอาหารแบบไหนกันเนี่ยแต่ว่ามันก็คือไก่ไม่มีกระดูกทอดแล้วก็ราดด้วยน้ำเกรวี่นะคะไม่หมดเท่านั้นมีคอร์นบีฟเสิร์ฟกับ vegetables และดัมพลิงส์อีกด้วยก็คือเนื้อวัวหมักในน้ำเกลือแล้วก็เอามาย่างฉีกเป็นฝอยๆเสิร์ฟกับผักและเกี๊ยวนะคะแล้วก็มีเนื้อแกะย่างเสิร์ฟกับมันบดหรือว่ามันฝรั่งทอดหรือมันอบแล้วแต่เลยในส่วนของหวานก็จะมีคัสตาร์ดพุดดิ้งแอปเปิลเมอแรงแล้วก็ยังมีบุฟเฟ่ต่ออีกนะคะก็จะมีแซลมอนมายองเนสกุ้งอบแอนโชวีนอร์เวย์ปลาเฮริงดองซาดินรมควันเนื้อย่างพายเนื้อลูกวัวหรือว่าพายแฮมไส้กรอกโบโลน่าลิ้นวัวกะหล่ำบีทรูทมะเขือเทศแล้วก็ยังมีชีสอีกหลากหลายชนิดเลยค่ะและไม่ใช่แค่ห้องอาหารนะคะแต่ยังมีคาเฟ่ให้เลือกเข้าได้ถึง2ห้องเลยทีเดียวแล้วก็ยังสามารถเข้าถึงบริเวณโถงต่างๆได้อย่างเช่น Grand Staircase ที่ในหนังเราก็จะเห็นโรสเดินลงมาอย่างนางพญาแล้วก็ยังมีแหล่งความบันเทิงอื่นๆอีกได้แก่ห้องมะเร็งห้องสูบบุหรี่ห้องสมุดยิมสระว่ายน้ำแถมยังมีดนตรีสดคอยบรรเลงให้ด้วยและที่เราคาดไม่ถึงเลยนั่นก็คือ Turkish Bath ค่ะเท่านั้นยังไม่พอยังมีดาดฟ้าเรือบริเวณที่กั้นไว้สำหรับผู้โดยสารชั้น1เท่านั้นอีกเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปปะปนชมวิวกับผู้โดยสารชั้น2หรือชั้น3และด้วยความที่มันหรูหราอย่างนี้แหละจึงแน่นอนว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าถึงราคาตั๋วโดยสารชั้น1ได้ดังนั้นถ้าคุณเป็นผู้โดยสารชั้น1คุณก็จะได้พบกับเหล่าผู้โดยที่โคตรจะรวยมาจากครอบครัวชั้นสูงดูดีมีชาติตระกูลหรือว่าเป็นพวกนักธุรกิจชั้นนำที่ซื้อตั๋วมาเพื่อพักผ่อนบนเรือไททานิกไม่ก็กำลังไป business trip อยู่คนเหล่านี้ก็จะชอบพบปะสังสรรค์กันตาม Grand Balls อาหารค่ำและ receptions ค่ะสำหรับราคาของความฟุ่มเฟือยในชั้นหนึ่งนี้ก็จะอยู่ที่30 ปอนด์ถึง870 ปอนด์ขึ้นอยู่กับขนาดห้องพักและห้องสวีทหรือถ้าเทียบเป็นเงินปัจจุบันก็จะประมาณ 3,700 ปอนด์ถึง 130,000 ปอนด์ถ้าแปลเป็นเงินไทยก็จะเป็นเริ่มต้นที่ 165,500 บาทและสูงสุดที่ 5,800,000 บาทโอ้แม่เจ้าต้องรวยขนาดไหนเนี่ยมาต่อกันที่ Second Class หรือว่าผู้โดยสารชั้น2นะคะโดยสำหรับห้องนอนก็ยังคงมีการตกแต่งที่มีสไตล์แม้ว่าขนาดห้องจะเล็กกว่าชั้น1ก็ตามอย่างเช่นโต๊ะสำหรับผู้โดยสารชั้น2ก็จะมีเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นแบบบิวอินติดกับอ่างล้างหน้าไปเลยส่วนข้างๆอ่างล้างหน้าทางซ้ายและขวาก็จะเป็นเตียงกับโซฟาค่ะ
โดยเตียงก็จะเป็นเตียงแบบบิวอินเช่นกันซึ่งอาจจะเป็นเตียงเดียวหรือว่าเป็นเตียง2ชั้นก็ได้แล้วแต่ห้องนะคะแล้วก็ยังมีม่านกั้นข้างเตียงด้วยเผื่อว่าคนนึงอาจจะอยากนอนและอีกคนนึงอาจจะอยากทำนั่นทำนี่ต่อก็จะได้เพิ่มความเป็นส่วนตัวเข้าไปได้ค่ะส่วนตรงใต้อ่างล้างหน้าก็จะมีลิ้นชักสำหรับเก็บเสื้อผ้าและที่สำคัญห้องของพวกเขาไม่มีห้องน้ำในตัวค่ะและต้องใช้ห้องน้ำแชร์กับผู้โดยสารชั้น2คนอื่นๆค่ะแต่เช่นเดียวกับผู้โดยสารชั้น1ค่ะพวกเขามีห้องอาหารห้องสูบบุหรี่ห้องสมุดแต่ว่าจะด้วยระดับความหรูอู้อ้าที่น้อยกว่าเท่านั้นเองค่ะขอยกตัวอย่างเมนูอาหารเย็นของผู้โดยสารชั้น2มาให้ดูกันนะคะเปิดด้วยกุ้งส้มเมตาปิโอกาซึ่งไม่รู้ว่าอ่านออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะมันจะเป็นเนื้อวัวที่เอาไปรวมกับมันสำปะหลังแล้วก็มาผสมกันทำให้เข้มข้นนะคะปลาคอสอบข้าวแกงกะหรี่ไก่เนื้อแกะช่วงฤดูใบไม้ผลิเสิร์ฟกับซอสมิ้นท์ไก่งวงย่างเสิร์ฟกับซอสแครนเบอรี่ถั่วพีซุปผักกาดข้าวต้มมันฝรั่งต้มหรือย่างแล้วก็ของหวานจะมีพุดดิ้งพลัมเยลลี่ไวน์แซนด์วิชมะพร้าวอเมริกันไอศครีมถั่วต่างๆผลไม้สดซึ่งผลไม้สดสมัยนั้นถือว่าหรูหราอู้อ้ามากค่ะแล้วก็สามารถตบท้ายด้วยชีสบิสกิตแล้วก็กาแฟได้ด้วยค่ะและด้วยความที่มันไม่ฟู่ฟ้าเป็นทางการเหมือนชั้น1เนี่ยแหละคุณก็จะรู้สึกสบายๆมากกว่าถ้าคุณเดินทางโดยเป็นผู้โดยสารชั้น2ค่ะนอกจากนี้ถ้าคุณเป็นผู้โดยสารชั้น2คุณจะเจอกับผู้คนที่มาจากหลากหลายพื้นเพในอาชีพและครอบครัวมากขึ้นด้วยค่ะส่วนราคาของความสะดวกสบายนี้ในชั้น2ก็จะอยู่ที่12ปอนด์ไปจนถึง60ปอนด์ค่ะหรือว่าเทียบเป็นค่าเงินปัจจุบันได้ที่ประมาณ 1,500 ปอนด์ไปจนถึง 9,000 ปอนด์หรือเทียบเป็นเงินบาทก็คือเริ่มต้นตั้งแต่ 67,000 บาทไปจนถึง 402,000 บาทค่ะมาต่อกันที่ Third Class หรือว่าชั้น3นะคะโดยสำหรับผู้โดยสารชั้น3พวกเขาจะได้ห้องพักแบบพื้นฐานแล้วก็ค่อนข้างแออัดค่ะเพราะว่าพวกเขาจะต้องแชร์ห้องนอนร่วมกับคนอื่นๆไปจนถึงห้องน้ำห้องท่าที่จำกัดเลยโดยถ้าอยากรู้ว่าห้องนอนชั้น3เป็นยังไงนะคะก็ให้ลองจินตนาการห้องชั้น1ของรถไฟไทยที่จะมีเตียง2ชั้นกับอ่างล้างหน้าค่ะเบียดประมาณนั้นแหละต่างกันตรงที่ห้องหนึ่งจะมีเตียง2ชั้นแบบบิวอิน2เตียงและตรงกลางเป็นอ่างล้างหน้าส่วนข้างอ่างล้างหน้าก็จะมีตะขอสำหรับแขวนเสื้อแจ็คเก็ต2ข้างค่ะส่วนเตียงก็จะเสริมฟังก์ชันเป็นลิ้นชักเก็บเสื้อผ้าไปในคราวเดียวกันด้วยเลยสำหรับเมนูอาหารก็จะพื้นๆค่ะแล้วก็ไม่ได้เสิร์ฟที่ห้องอาหารนะคะแต่ว่าเป็นพื้นที่สาธารณะของผู้โดยสารชั้น3โดยตัวอย่างของเมนูก็จะมีดังนี้อาหารเช้าเป็นข้าวโอ๊ตกับนมปลาเฮริงกับมันฝรั่งบดแฮมไข่ขนมปังกับเนยแยมผิวส้มขนมปังสวีดิชชาและกาแฟค่ะมื้อกลางวันก็จะเป็นซุปข้าวขนมปังบิสกิตเนื้อย่างข้าวโพดมันฝรั่งต้มพุดดิ้งพลัมผลไม้ส่วนมื้อน้ำชาก็จะมีเนื้อเย็นชีสแตงกวาดองขนมปังเนยลูกฟิกข้าวชาตบด้วยมื้อค่ำที่จะมีข้าวต้มบิสกิตและก็ชีสนะคะแล้วก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต่างกับผู้โดยสารชั้น2และก็ชั้น1เลยก็คือผู้โดยสารชั้น3บางคนไม่ได้เดินทางมาแค่เป็นผู้โดยสารนะคะหลายๆคนเป็นผู้อพยพที่ต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่อเมริกาดังนั้นพวกเขาจึงยังต้องทำงานใช้แรงงานต่างๆบนเรือค่ะแล้วก็ไม่ได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับพักผ่อนเหมือนกับชั้น2หรือว่าชั้น1ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ค่อนข้างจำกัดราคาตั๋วของผู้โดยสารชั้น3ก็เลยไม่แพงนักค่ะโดยอยู่ที่ 3-8 ปอนด์ค่ะหรือว่าคูณเงินเฟอ้อเข้าไปเป็นเงินปัจจุบันก็จะเป็น370ปอนด์ไปจนถึง 1,200 ปอนด์หรือว่าแปลงเป็นเงินบาทก็คือ 16,500 บาทไปจนถึง 53,000 บาทเท่านั้นค่ะนอกจากการแบ่งผู้โดยสารเป็น3คลาสนี้แล้วก็ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ส่งผลต่อประสบการณ์บนเรือไททานิคด้วยเช่นกันซึ่งได้แก่ 1. เพศเพราะว่าณคืนแห่งโศกนาฏกรรมนั้นผู้หญิงและเด็กจะได้รับสิทธิพิเศษในการได้เรือชูชีพก่อนค่ะซึ่งทำให้อัตราการรอดชีวิตของผู้หญิงและเด็กสูงกว่าด้วย 2. อายุเด็กๆและผู้โดยสารสูงอายุอาจจะทำกิจกรรมต่างๆบนเรือได้ไม่เต็มที่ด้วยข้อจำกัดของร่างกายค่ะและสุดท้ายสัญชาติค่ะเพราะว่าผู้โดยสารบางกลุ่มถูกเหยียดเชื้อชาติด้วยแล้วก็ทำให้พวกเขาได้เข้าถึงบริการต่างๆหรือว่าความช่วยเหลือได้น้อยกว่าค่ะถ้าดูเรื่องประสบการณ์ในบริการและสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆที่ในแต่ละคลาสจ่ายมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความไม่เท่าเทียมกันค่อนข้างสูงค่ะดูจากชั้น1กับชั้น3เทียบกันเลยก็ได้ชั้น1ได้ทุกอย่างที่เขาอยากได้แต่ว่าชั้น3ต้องใช้ชีวิตแบบอยู่กับความเป็นจริงตลอดเวลาทำงานกระทั่งตอนเดินทางเลยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อถึงคืนแห่งโศกนาฏกรรมผู้โดยสารทั้ง3ชั้นก็ต่างต้องประสบกับเรือชูชีพที่ไม่พอเพียงต่อจำนวนผู้โดยสารทั้งหมดซึ่งเป็นความผิดพลาดของทางไวท์สตาร์ไลน์นั่นเองที่มั่นใจว่าเรือนี้จะไม่มีวันล่มค่ะอย่างที่พูดไปนะคะ
ผู้หญิงและเด็กมีอัตราการรอดที่สูงกว่าเพราะว่าพวกเขาสามารถเข้าถึงเรือชูชีพได้ก่อนเป็นพวกแรกทำให้ถึงแม้คุณจะเป็นผู้โดยสารชั้นหนึ่งแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายอัตราการรอดของคุณก็จะต่ำด้วยเช่นกันเช่นเดียวกับผู้โดยสารชั้น2ส่วนผู้โดยสารชั้น3นั้นน่าเศร้าที่สุดเลยเพราะว่าพื้นที่ของพวกเขาถูกจำกัดให้อยู่บนดาดฟ้าเรือด้านล่างทำให้ขึ้นมาที่เรือชูชีพลำบากค่ะและนั่นเองทำให้อัตราการเสียชีวิตของผู้โดยสารชั้น3นั้นสูงที่สุดในบรรดาผู้โดยสารทุกชั้นเลยค่ะแต่สุดท้ายแล้วในคืนวันที่14 เมษายนปี 1912ความเหลื่อมล้ำทางชนชั้นก็ได้หายไปพร้อมกับเรือที่ล่มค่ะทุกคนไม่ว่าจะจ่ายเงินมามากน้อยต่างกันเท่าไหร่ก็ต้องเผชิญหน้ากับความโกลาหลวุ่นวายที่แต่ละคนก็ต่างพยายามเอาตัวรอดในขณะที่เรือกำลังจมค่ะการล่มของเรือไททานิกนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งย้ำเตือนความจริงที่ว่าถึงจะมีการแบ่งชนชั้นกีดกันอะไรต่างๆกันแต่ชีวิตของพวกเราจริงๆนั้นเปราะบางมากเหลือเกินค่ะหวังว่าทุกคนคงได้อิ่มเอมกับประสบการณ์บนเรือไททานิกในครั้งนี้นะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ